สวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเราจะพูดกันถึงก้อนที่ไตค่ะโดยวันนี้นะคะแขกรับเชิญของหมอก็คือคุณหมอสิริพงษ์คงสนุนนะคะคุณหมอโหน่งสวัสดีค่ะดีครัเนี่ยค่ะบอ่าโอเควันนี้คุยกันเรื่องก้อนที่ไตนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่หลายๆคนกังวลนะคะก็ขออนุญาตเริ่มอย่างนี้ก่อนเลยกันนะคะก้อนที่ไตคืออะไรคะครับก้อนที่ไตนะครับอันนี้เจอบ่อยก็เจอบ่อยมากขึ้นนะครับมันมีทั้งแบบก็คือเป็นก้อนเป็นก้อนที่เป็นก้อนเนื้อเนี่ยแหละครับแต่จะมีทั้งแบบที่เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่เป็นมะเร็งจริงๆอันนี้รวมถึงซีสไปด้วยมันบางทีมันเห็นเป็นก้อนๆนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวส่วนและไอ้เรื่องธรรมดาไอ้ก้อนธรรมดาก็มีก้อนไม่ธรรมดาก็มีเดี๋ยวเราจะได้โอเค คุยกันค่ะก็อย่างที่คุณหมอโหน่งไปบอกไปนะคะว่าอันธรรมดาก็มีอันตรายก็มีแล้วดูยังไงคะว่าเอ๊ะอันไหนอันนี้ก้อนนี้ไม่เป็นไรค่ะหรืออันนี้ก้อนอันตรายนะคะครับผมลักษณะของก้อนนะครับก้อนที่เป็นมะเร็งบางทีที่เรากลัวเรื่องของก้อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะครับ คือคืออันตรายแล้วนะครับพวกนี้มันมีตั้งหลายอย่างมันมีหลายชนิดนะครับมันเป็นมาตั้งแต่เกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมก็มีนะครับหรือว่ามาเป็นภายหลังก็มีนะครับพวกนี้ซึ่งก้อนพวกนี้นะครับมันมีเรื่องของมะเร็งในไตเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงอยู่3-4ปัจจัยนะครับได้แก่เรื่องของการสูบบุหรี่นะครับคนอ้วนนะครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับหรือว่าอย่างอื่นๆนะครับเช่นการฉายแสง เพื่อรักษามะเร็งชนิดอื่นเป็นเวลานานมันจะเกิดมะเร็งชนิดใหม่ได้นะครับหรือการที่ฟอกไตเป็นเวลานานมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างของไตได้อันนี้ก้อนที่อันตรายนะครับมีย้อนกลับมาก้อนที่ไม่อันตรายที่ไม่เหมือนมะเร็งเนี่ยมันจะเป็นก้อนอาจจะเช่นซีสนะครับซีสก็คือถุงน้ำที่แบบปกติไม่มีอะไรนะครับก็ถือเป็นหนึ่งในนั้นอันที่สองคืออาจจะเป็นเรื่องของก้อนเหมือนเขาเรียกว่าเป็นก้อนไขมันนะครับในไต นะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่มะเร็งอะไรครับก็จะไม่ได้มีความอันตรายในส่วนนั้นนะครับอันนี้ก็คือค่ะคนที่เป็นก้อนที่ไตเนี่ยค่ะเขามีอาการไหมคะอาการเนี่ยก็ไล่ตั้งแต่ไม่มีอาการก็ก็ก็มีแล้วก็มีอาการก็มีนะครับถ้าไม่มีอาการเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะที่อืไม่มีมอาการพวกนี้มักเจอโดยบังเอิญนะครับถ้าเจอได้โดยประมาณโดยบังเอิญเนี่ยประมาณถึง60%ของคนที่เป็นก้อนในไตนะครับ พวกนี้จะพบจากการตรวจทางรังสีวิทยานะไม่ว่าอัลตราซาวด์ซีทีสแกนหรือว่า MRI นะครับโดยยิ่งหลังๆเนี่ยเราทำการตรวจคัดกรองหรือว่าการสกรีนนิ่งทั้งหลายเนี่ยมากขึ้นหรือการเช็คอัพการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันจะทำให้เราเจอก้อนที่ไตเนี่ยโดยที่ไม่มีอาการเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้ามีอาการเนี่ยนะครับประเภทที่สองคือมีอาการเนี่ยคือถ้าเรามีอาการเนี่ย ก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีแหละนี่ถือว่าค่อนข้างเป็นมากนะครับเนื่องจากว่าอืมไอ้ก้อนเนี้มันมีโตขนาดที่โตมากขึ้นหรืออาจจะมีเลือดออกมานะครับหรือเป็นอาการจากตัวก้อนที่มันกดเบียดทำให้มีอาการปวดหรือสุดท้ายมีการกระจายไปที่อื่นๆทำให้เรามีอาการในส่วนอื่นๆตามมาลักษณะอาการเนี่ยนะครับจริงๆมันมีลักษณะอาการ3ประการที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าเป็นคลาสสิกนะครับเรียกว่าคลาสสิกไตรแอดนะครับแต่แปลว่า3อย่างนะครับ ก็คืออันแรกได้แก่ปวดบริเวณสี่ข้างหรือบั้นเอวนะครับอันที่สองคือปัสสาวะเป็นเลือดนะครับอันที่สามคือการคำได้ก้อนที่ท้องนะครับซึ่งปัจจุบันอันนี้เรียกว่าถ้ามีอาการเนี่ยมันจะค่อนข้างไปรุนแรงปัจจุบันเขาเรียกว่า too late diet หรือว่าสายเกินไปนะครับอันนี้ส่วนนอกจากอาการที่กล่าวมาแล้วเนี่ยยังมีอาการอื่นๆนะครับเช่นอาการทั้งจากทั่วไปจากตัวก้อนหรือจากตัวมะเร็งเนี่ยนะครับ อันนี้ได้แก่การเบื่ออาหารน้ำหนักลดมีไข้โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับอาการจากการที่กันไอตัวมะเร็งเนี่ยมันกระจายไปที่ต่างๆนะครับได้แก่พวกการปวดตามกระดูกถ้ากระจายที่กระดูกนะครับคลำได้ต่อมน้ำเหลืองโตนะครับบริเวณที่คอหรือบริเวณท้องส่วนใหญ่จะคลำไม่ได้โตหรอกครับส่วนใหญ่เป็นที่คออาจจะมีการขาบวมสองข้างได้เนื่องจากก้อนไปกดระบบหลอดเลือดดำนะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะอาการที่พบได้นะครับโอเคค่ะถ้าเกิดท่านใดเป็นก้อนที่ไตค่ะมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะครับผมถ้าเราเจอก้อนที่ไตเนี่ยอย่างที่เรียนไปข้างต้นคือปัจจุบันเราสกรีนนิ่งเยอะขึ้นนะครับเจอโดยบังเอิญมากขึ้นจากการตรวจสุขภาพเนี่ยมันก็
จำเป็นที่จะต้องเจอบางถ้าเจอคือเราต้องตรวจอาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมนะครับทางรังสีวิทยานะครับนอกจากอัลตราซาวด์แล้วมันหลังๆเนี่ยถ้าเจออัลตราซาวด์เราอาจจะทำจากนอกจากทำ CT สแกนนะครับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า MRI ขึ้นแม่เอ็กซเรย์ขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อดูลักษณะของก้อนนะครับจริงๆการวินิจฉัยตรงเนี้ย สามารถที่จะบ่งบอกได้จากการทำภาพถ่ายรังสีได้เลยนะครับการบทบาทของการทำตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยยังก็มีในจำกัดไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำในทุกๆกรณีเพราะเราสามารถให้การวินิจฉัยจากภาพอืมภาพถ่ายรังสีจากทาง CT สแกนหรือ MRI ได้เลยนะครับประโยชน์นอกจากวินิจฉัยตรงนี้แล้วเรายังสามารถที่จะดูว่าก้อนเนี้ยในกรณีที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันกระจายไปที่อื่นหรือเปล่า นะครับเช่นไปที่อวัยวะข้างเคียงนะครับซึ่งมันก็จะมีผลต่อการรักษานะครับซึ่งอย่างที่เรียนไปคือถ้าเราเช็คอัพหรือว่าสกรีนนิ่งเจอเร็วมันก็จะทำให้สู่การรักษาได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้การรักษาของก้อนในไตเราจะพูดถึงก้อนในไตที่เป็นมะเร็งแล้วกันนะครับมันมีตั้งแต่ไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรในที่นี้คือไม่ใช่ว่าหายกันไปเลยนะครับเรียกว่าการติดตามการรักษาโดยการติดตามดูอาการนะครับการรักษาโดยการติดตามดูอาการเนี่ยก็ได้แก่อาจจะต้องมาตรวจร่างกายนะครับตรวจเลือดเป็นประจำอาจจะสักทุก6เดือนหรือ1ปีนะครับจริงๆก็โดยเฉลี่ยประมาณทุก6เดือนนะครับแล้วก็อาจจะมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยช่วงนั้นที่ทำไปด้วยนะครับซึ่ง มันก็จะมีการข้อบ่งชี้ในการใช้วิธีนี้ในกรณีที่ก้อนที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับอัตราการโตที่จะต่ำพวกนี้สามารถทำได้หรืออันที่สองคนไข้ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้อันนี้เป็นข้อบ่งชี้เพราะถ้าผ่าตัดแล้วมีอันตรายมีความเสี่ยงมากก็จะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ อืมนอกจากค่ะนี้นะครับนอกจากการรักษาโดยการติดตามดูแล้วเนี่ยก็ยังมีการใช้เรียกว่าเป็นการใช้ความเย็นหรือความร้อนเนี่ยเข้าไปทำลายก้อนที่ตายได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมันก็จะเป็นการรักษาที่ไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรมากนะครับก็จะเป็นการเจาะเข้าไปเจาะผ่านผิวหนังเข้าไปให้กล้องส่องกล้องเข้าไปเห็นแล้วก็ใช้ โพรบที่เป็นเข็มหรืออะไรพวกนี้จิ้มเข้าไปที่ก้อนมะเร็งนั้นแล้วก็ใช้ความเย็นหรือความร้อนผ่านเข้าไปเพื่อทำลายให้ก้อนนั้นนะมันสลายไปได้นะครับแต่ก็มันก็จะมีที่ใช้ในบางกรณีแต่ปัจจุบันนะครับการถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ย ในไตโดยเฉพาะในไตเนี่ยจะพูดถึงการผ่าตัดค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าจำเป็นต้องผ่าตัดออกไหมนะครับถ้าเป็นมะเร็งนะครับต้องผ่าตัดควรจะต้องรักษาก็แนะนำเรื่องการผ่าตัดซึ่งก็จะมี2แบบก็จะแบบที่เอาออกทั้งไตเลยนะครับในกรณีที่บางอย่างก้อนมันใหญ่มากนะครับหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถที่จะเอาก้อนออกได้อันนี้ก็คือเราเอาไตออกทั้งหมดแต่ในปัจจุบันเรื่องของการเอาเฉพาะก้อนออกนะครับเพื่อเก็บไตที่เหลือไว้ก็มีการรักษาที่นิยมมากขึ้นแล้วก็เป็นบทบาทที่มากขึ้นในปัจจุบันนะครับที่เซฟไตข้างนั้นเอาเฉพาะแค่ก้อนออกครับผม ค่ะเอ๊ะหลังจากที่ผ่าตัดมะเร็งเนี่ยค่ะมะเร็งของไตเนี่ยค่ะมีแบ่งระยะไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ระยะครับมะเร็งของไตจริงๆก็เหมือนกับมะเร็งที่ทั่วไปนะครับก็จะมี4 ระยะเหมือนกันนะครับ1 2 3และ4ก็คือถ้าระดับที่ขั้นที่4แล้วนะครับก็คือกระจายไปที่อื่นเนี่ยก็คือถือว่าค่อนข้างรุนแรงแต่ก็ยังมีบทบาทนะครับยิ่งอันเนี้ยมะเร็งไตจะมีบทบาทของการเอาไตออกถึงแม้ว่าอืมีการกมระจายไปที่อื่นแล้วเพราะว่าเนื่องจากไอ้ตรงมะเร็งที่ไตเนี่ยมันจะมีการสร้างสารต่างๆออกมานะครับทำให้เกิดอาการที่ผิดปกติไปอาการทางระบบทั่วๆไปเนี่ยนะครับทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการแย่ลงเช่นอาจจะมีการเบื่ออาหารน้ำหนักลดหรือว่าภาวะซีดในพวกนี้นะครับซึ่งพวกเนี้ยถ้าเราจะตัดตรงนี้ออกไปมันจะช่วยลดอาการตรงนี้แล้วยังมีในกรณีที่ตามไปตัดเอ่อบริเวณที่มีการกระจายออกไปนะครับก็ยังอืมีบทบาทอยู่มในบางกรณีนะครับนี่คือระยะที่4
ส่วนระยะที่1-3ก็แนะนำว่าควรจะต้องจัดการเรื่องของมะเร็งไปไม่ว่าจะตัดเอาไตออกทั้งลูกเลยหรือว่าอืตัดมเฉพาะก้อนบางส่วนออกขึ้นกับกรณีไปนะครับ อืมแต่แปลความว่ายังไงก็แล้วแต่เป็นมะเร็งไตระยะ1 2 3 4จะต้องมีบทบาทของการผ่าตัดเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ถ้าผ่าได้ก็มีก็สามารถก็จะแนะนำให้ทำการผ่าตัดแต่จริงๆๆถ้าระยะแรกนะครับอย่างที่เรียนไปวิธีการข้างต้นเนี่ยวิธีแรกสุดเนี่ยการติดตามดูอาการเนี่ยตรงเนี้ยก็มีที่ใช้เยอะอืขึ้นมนะอือฮึส่วนการพวกใช้ความร้อนความเย็นก็มีการอยู่ในมันก็มีที่ใช้เยอะขึ้นเหมือนกันแต่เนี่ยต้องเป็นข้อบ่งชี้ที่จำกัดเฉพาะรายจริงๆนะครับแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วไม่มีข้อห้ามหรือผ่าตัดได้เนี่ยเราก็แนะนำเรื่องการผ่าตัดด้วยนะครับสมมุติว่าบางท่านเนี่ยค่ะไปตรวจร่างกายนะคะตรวจสุขภาพประจำปีค่ะแล้วก็เจอว่าเป็นก้อนที่ไตนะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่าเอ๊ะอย่างงี้ยังไม่เป็นไรนะคะไม่ใช่มะเร็งนะคะยังไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องผ่าตัดแต่ว่าเอ๊ะมีคุณหมอโหน่งมีอาการใดๆที่อาการแบบเนี้ยแหละต่อให้ไม่ใช่มะเร็งก็ควรจะมาหาคุณหมอเพิ่มเติมนะคะครับก้อนพวกนี้จริงๆบางทีมันสัมพันธ์กับทำให้มีการปัสสาวะเป็นเลือดได้ก็มีนะครับหรืออาการปวดนะครับลักษณะปวดหลังปวดเอวเนี่ยปวดจริงๆปวดหลังปวดเอวเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับอาจจะเป็นจากปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรพวกนี้ก็ตอบยากแต่ว่าถ้าหรือว่าการมีอักเสบติดเชื้อเนี่ยก็จะเป็นข้อบ่งชี้ที่คิดว่าต้องมาโรงพยาบาลนะครับแต่ไอตัวก้อนบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่มะเร็งก็จริงแต่ว่ามันแสดงอาการได้นะครับ อาจจะมีเลือดมันก้อนมันแตกมีเลือดออกอะไรพวกนี้จนความดันตกอันนี้ต้องมาโรงพยาบาลนะครับแต่ถ้าเป็นมะค่ะเร็งเนี่ยมาเราก็ว่ากันไปเรื่องของมะเร็งครับผมก็ก่อนจากกันไปในเทปนี้นะคะคุณหมอโหน่งมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ป่วยที่มีก้อนที่ไตไหมคะ ครับผมก้อนที่ไตเนี่ยปัจจุบันนะครับเรามีการตรวจสุขภาพนะครับการสกรีนนิ่งเยอะขึ้นโดยการเข้าถึงเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือการทำอัลตราซาวด์หรือ MRI เนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะฮะเอ่อมันก็จะทำให้เราเข้าถึงการรักษาได้รวดเร็วมากขึ้นส่วนใหญ่แล้ว หลังๆเนี่ยอย่างที่เรียนไปเนี่ยมันก็คือแบบไม่มีอาการแล้วเจอโดยบังเอิญแล้วเราก็ให้การรักษาก็ถือว่าได้อย่างทันท่วงทีปล่อยไว้นานๆก็จะมีอาการที่รุนแรงนะครับถ้ามีอาการที่รุนแรงปุ๊บมันก็สัมพันธ์กับระยะของมะเร็งที่มันเป็นไปมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนะนำให้มีการตรวจเช็คสุขภาพมากขึ้นนะครับค่ะวันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะค่อนข้างละเอียดมากเลยนะคะสำหรับเรื่องของก้อนที่ไตค่ะขอบคุณคุณหมอโหน่งมากนะคะนายแพทย์สิริพงศ์นะคะผู้เชี่ยวชาญเป็นศัลยแพทย์ตัวจริงเสียงจริงนะคะศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะค่ะงั้นวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะ